สบายดีทุกท่านที่กำลังรับชมมาฟังรายการพิเศษพี่น้องรายการที่ข้าพเจ้าได้เอิ้นชื่อว่าสายเลือดเดียวกันอันนี้แม่นระหว่างความคิดความฝันของข้าพเจ้าแม่นฝากถึงพี่น้องคนลาวเมื่อทุกคนเด้อพี่น้องเด้อระหว่างคนลาวเฮาคันบ่มีผู้ใดรักลาวบ่มีผู้ใดรักลาวแล้วคนลาวต้องได้รักกันเด้อพี่น้องเด้อดังนั้นมื้อนี้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเบนบุญภาสิสนผมด้วยลูกชายอาโนบุญภาสิสนได้อยากมาปากมาลมกับพ่อแม่พี่น้องมาให้ความสัมพันธ์กันว่าระหว่างโดยเฉพาะเป็นลาวในลาวนอกพี่น้องเพราะว่าลูกชายของข้าพเจ้าอาโนนี่เราเกิดอยู่อเมริกาข้าพเจ้ามาแต่ลาวพู้นตั้งแต่1980พุ่นมาบัดนี้หั่นลูกอาโนนี่แสดงว่าเพิ่นหั่นเป็นเชื้อชาติลาวแต่ว่าเป็นคนอเมริกาเรามาเกิดอยู่อเมริกาจุดหมายปลายทางของข้าพเจ้าหั่นอยากให้คนลาวคนนี้น่ะทั่วโลกนี่ล่ะบ่ว่าอยู่ออสเตรเลียฝรั่งเยอรมันบราซิลอาร์เจนตินาไสก็อยากพี่น้องนิวซีแลนด์อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็อยากให้ฮักให้เพลงกันให้ฮู้จักกันนั่นน่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ในตัวนี้ได้คนลาวเฮานี่น่ะถึงจะอยู่มุมโลกไสก็อยากให้พยายามติดต่อหากันฮักเพลงกันอยู่ซะให้มีความอคติใส่กันพวกเฮาต้องจับมือถือแขนกันยกย่อยกนิ้วช่วยสู้กันพี่น้องบ่ให้คนลาวตกทุกข์ได้ยากบ่ก็แม่นดังนั้นมื้อนี้มีโอกาสดีข้าพเจ้าก็ได้นำลูกชายเราชื่ออาโนบุญภาสิสนแล้วก็ให้มาถามสบายดีพี่น้องแล้วก็ข้าพเจ้าจะสัมภาษณ์เพิ่นหน่อยนึงเพราะว่าเกิดอยู่ในอเมริกาแล้วความรู้สึกอยู่กับคนลาวเป็นจังได๋เอาสบายดีอาโนSabadi. Introduce yourself. So my name is Arno Bounphasaysonh. I have a background in political science, and one of them, actually the main reason that I want to be involved in ADL USA is because I still have a heart for those who are still back at the homeland, and yeah, I just want to be able to show those in Laos that Okay ขอบใจหลายๆลูกอาโนก็เว้ามาเมื่อกี้ว่าแล้วก็ถามสบายดีพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะขอโทษหลายๆเด้อที่ว่าอาโนก็ปากภาษาลาวเข้าใจแต่ว่าปากบ่ได้หลายเข้าใจหลายแต่ว่าเว้าบ่ได้หลายว่าซั่นจ้ะแล้วก็เราก็ดีใจที่ว่าได้มาประกบส่วนในการฟื้นฟูลาวขึ้นถึงเมืองลาวขึ้นฮอดประชาชนลาวนี่ล่ะแล้วก็ข้าพเจ้าก็มีความดีใจหลายที่ว่าลูกได้เกิดใหม่ใหญ่ขึ้นมาอยู่ในแผ่นดินอเมริกานี้แล้วก็ข้าพเจ้าก็ได้บอกสอนแล้วก็ลูกบอกว่าข้าพเจ้ามาตั้งแต่ไสแล้วก็ครอบครัวนี่มาแต่ไสพ่อกับแม่นี่มาตั้งแต่ไสหั่นน่ะเหตุผลแล้วจังมาอเมริกานี่นะพี่น้องอันนี้ความขอข้าพเจ้าพิเศษอันนี้เด้อขอนำคนลาวเฮานี่ล่ะทั่วโลกนี่ล่ะโดยเฉพาะเป็นลาวนอกนี่นะพวกเฮาออกมาจากประเทศมาก็ดนแล้วล่ะผู้ใดเป็นพ่อตูนก็มีเป็นแม่ตูนก็มีหรือว่าผู้ใดอายุ40ปลาย50ปลายแล้ว60รุ่นเดียวข้าพเจ้านี่ก็แม่นมีลูกมีหลานอยู่ในอเมริกานี่ดังนั้นสิ่งดังนี้ข้าพเจ้าคิดว่าสำคัญที่พวกเฮาจะได้เสี่ยมสอนเขาเปิดหูเปิดตาเขาบอกลูกบอกหลานพวกเฮาได้ว่าเฮานี่มันมาจากไสด้วยเหตุใดพวกเฮาจะมาจากนี้เป็นหยังพวกเฮามาเองบ่หรือว่าพวกเฮานี่ถูกกดดันทางการเมืองมาบ่หรือว่ามีผู้นั้นผู้นี้สุกยู่มาบ่มันเป็นอย่างนั้นพี่น้องเพราะว่าถ้าหากว่าลูกหลานเฮานี่นะเข้าใจที่ไปที่มาของพ่อแม่หมายถึงว่าของพวกรุ่นพวกเฮานี่ล่ะแล้วเขาจะรู้สึกว่าประเทศลาวเป็นประเทศเขาได้เพราะว่าเขาเป็นเลือดลาวล่ะ 100% เลือดลาวหั่นน่ะดังนั้นถ้าหากว่าพวกเฮาบ่กล่าวบ่เตือนบ่เสี่ยมสอนลูกคั่นน่ะเขาก็บ่ฮู้แนวว่าเขามาเกิดอยู่ประเทศอยู่ต่างประเทศเด้เขาเกิดมาแล้วเขาเห็นอยู่พี่โลดบัดนี้ถ้าหากว่าพวกเฮาบ่ลมกันกับลูกกับเมียหรือว่ากับครอบกับครัวน่ะเรื่องราวแล้วก็เรื่องว่าพวกเฮามาจากไสเคยเป็นหยังมาน่ะ
เขาก็บ่ฮู้เด้พี่น้องเด้คันว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเฮานี่อยู่ประเทศต่างประเทศไปฮู้เขาเจ้าก็เข้าใจคันว่าเข้าใจหั่นแล้วก็มีหลายคนก็ดีเด้เขาก็ฮักคนลาวไปไสก็ว่าโอ้เขาแม่นคนลาวเด้อไปตกอยู่ประเทศลาวก็แม่นคนลาวเด้อเห็นกันอยู่ไสก็คนลาวเด้อพ่อเขาแม่นคนลาวเด้อแม่เขาแม่นคนลาวเด้อมันเป็นเท่านั้นถ้าว่าพวกเฮาบ่บอกสิเขาเจ้าก็ลืมไปอันนี้บ่แม่นความผิดของลูกเด้อบ่แม่นความผิดของลูกของหลานอันนี้มันความผิดของพวกเฮาเองหมายถึงว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพ่อตู้แม่ตู้อันนี้ข้าพเจ้าบ่ได้โจมตีผู้ใดแต่ว่าอยากให้พวกเฮานี่คิดดีกับคนลาวเฮาว่าซั่นซะบ่ว่าลาวในลาวนอกล่ะลาวในก็คือกันเห็นพวกเฮาลาวนอกก็ให้ฮักแพงนับถือกันได้บ่ให้ว่ามีความอคติใส่กันอีนั่นบักนี่บ่เฮาหอนบ่อยากให้เว้าเพราะว่าคนลาวเฮานี่สำหรับพวกเฮาลาวนอกนี่ข้าพเจ้าเว้าได้ต่างหน้าได้ว่าพวกเฮานี่ฮักหอมชาติลาวและคนลาวหมดทุกคนอยู่ในประเทศลาวดังนั้นมื้อนี้ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสแล้วก็ได้ถามลูกเชิญเอาลูกเข้ามาออกอยู่ในทีวีนี้ให้พี่น้องเห็นแล้วก็ข้าพเจ้าอยากถามเราว่าความรู้สึกของเราระหว่างเราเกิดอยู่นี่กับประเทศลาวเป็นจังได๋เนาะพี่น้องเนาะเอาI know you ready ลูกเตรียมพร้อมบ่ Ready to go? Okay. I know ลูกเคยตอนลูกยังน้อยพ่อก็เคยเอาลูกไปยามลาว3เทื่อลูกไปเห็นอยู่ลาวลูกก็คิดจังได๋ระหว่างอเมริกากับประเทศลาวอยู่มันเป็น2ประเทศอเมริกาลูกเกิดอยู่นี่บัดนี้ประเทศพ่อเกิดกับประเทศแม่เกิดนั้นอยู่ในประเทศลาวลูกไปเห็นลาวลูกคิดฮักบ่หรือว่าลูกคิดซ้ำกันบ่หรือว่าจังได๋The first time I went to Laos, I remember, was 1999. I was probably about maybe nine years old. But compared to here in the U.S., there is obviously a big difference. Okay. อนุบอกว่าตอนไปลาวทมิฬเราประมาณ9ปี1999แล้วก็ทางว่าเอามาเทียบกันอยู่มีการกระแตกต่างกันแล้วว่าซั่นขอบใจลูกเอาเลยเว้าไปต่อ When I was in Laos in 1999, บอกดังนั้นก็ได้ลูก I saw that, a lot of changes for the better can be done in Laos. And yeah, compared to America, it was really, really different, like just infrastructure wise. But yet the people are still Laotian to me, it doesn't matter where. Okay. เราว่าประเทศลาวเราไปทางบีดก็แม่นคันสิเว้าความลาวแล้วแม่นบ่เจริญแล้วเนาะคันว่าเทียบใส่อเมริกาแล้วเราคิดว่าลาวตรงธรรมดาคันเฮ็ดอยากเฮ็ดดีกว่านั้นก็ได้เพราะว่าเรื่องเป็นเฮือนเป็นซ่านก็แตกต่างกันสภาพการต่างๆก็แตกต่างกันระหว่างลาวกับอเมริกาสิ่งที่เราเห็น That's right. Yeah. Okay. แสดงว่าลูกคันไปเมืองลาวแล้วลูกคิดฮักเพิ่นอยู่คิดนับถือเพิ่นอยู่เพราะว่านั่นเป็นประเทศของพ่อของแม่ลุงผมรู้สึกจังซั่นบ่ Oh, all the time. Okay. Everyone. I see them as family. We're all the same blood. So. Okay. เราว่าทุกเวลาเราเห็นคนลาวนะซ้ำกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นเลือดสายเลือดเดียวกันว่ากับแม่พี่น้องโอเคขอบใจลูกลูกอยู่มาอเมริกานี่หลังจากลูกไปเที่ยวเมืองลาวกับพ่อแล้วตอนสุดท้าย2008ลูกก็ประมาณ15-16ปีแล้วตอนนั้นลูกก็ใหญ่แล้วตอนกลับไปเทื่อสุดท้ายนี่2008นั่นลูกเห็นจังได๋ลูกรู้สึกจังได๋เปลี่ยนสภาพการระหว่างอเมริกากับลาว Let's see, from 1999 compared with 2008,
you know, there really wasn't much any difference, to be honest. Maybe one cell tower, but that's it. Like I said, it could be better. Like, okay ข้าพเจ้าถามว่าตอน99 1999 กับ2008เทื่อที่2 2008 9 ปีผ่านไปแล้วรู้สึกจังได๋แบบประเทศเราเปลี่ยนหลายบ่เราก็บ่เปลี่ยนหลายปานใดธรรมดาก็ต้องเปลี่ยนหลายละ9 ปี10 ปีละแต่เราว่าเราบ่เห็นเปลี่ยนหลายมีแต่เล็กๆน้อยๆทักหน้าที่หรือว่าควรเปลี่ยนแปลงหลายไปซะหมายถึงว่าควรเจริญขึ้นหลายกว่านั้นโอเคลูกเกิดอยู่ในอเมริกานี้ลูกฮู้ว่าพ่อแล้วก็แม่ออกมาเว้าความที่อยากให้คนลาวดีหมายถึงว่า I want democracy in Laos พ่ออยากให้ประเทศลาวเป็นประชาธิปไตยลูกก็ฮู้พ่อก็ฮู้พ่อมาเว้าอยู่ในทีวีแล้วคนลาวอยู่ในโทรทัศน์ก็ฮู้แล้วฮู้จักพ่อนี่ว่าพ่อออกมาปากมาเว้านะลูกก็คิดลูกเคยมีมื้อนึงลูกก็อยากคิดเห็นอีดูตนคนลาวบ่เลยว่าจังได๋ลูกจังว่าได้ออกมาจอยพันธมิตรหรือว่า EDL นี้ How why you come out here and join EDL well, like I mentioned before, you know, we are in the same blood. That's one of the main reasons, you know, no one else is gonna feel as much hard as what people of the same blood feel. And another reason is I see like there are changes for the better that could be done in the country, and I just want to show the people there that, you know, what's the word for it? You can get a kite, or there's a way out into there. You don't have to be stuck living that lifestyle. Okay. เป็นว่าข้าพเจ้าถามอโนว่าเจ้าเป็นหยังเจ้าว่าอยากมาเปลี่ยนอยากมาปากมาเว้าเพื่อนำพ่อกับแม่นี้แล้วก็ว่าเราคือเห็นคนลาวหั้นคนลาวอยู่นอกคนลาวอยู่ในโดยเฉพาะเป็นลาวนี้เราคิดถึงคนลาวนะเป็นสายเลือดเดียวกันถึงเรามาเกิดอยู่พี่กับญาติพี่น้องสิ่งที่เราอยากเว้านะเรามาเกิดอยู่พี่แต่ว่าเราหั้นไปเห็นความทุกข์ความยากของประชาชนอยู่ในประเทศลาวเราหั้นอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพื่อหยังเพื่อให้ประชาชนลาวน่ะมีความอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อให้ประเทศหมดประเทศล่ะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วว่าประเทศลาวควรเฮ็ดได้ถ้าหากว่าอยากเปลี่ยนได้นะแต่ว่าเราก็บ่พอใจไปในสิ่งที่เราเห็นอยู่ในประเทศลาวเพราะว่าประเทศอื่นเขาเจริญแล้วลาวมันยังบ่ทันเจริญเทื่อดังนั้นเราก็เลยตัดสินใจมาปากมาวันพอนำแม่นำครอบนำครัวและพร้อมทั้งพี่น้องนักต่อสู้อยู่ในต่างนอกนี่หมดทุกคนเหตุผลที่ว่าเราออกมาหั่นก็เพื่อว่าความอยู่ดีมีสุขของประชาชนอยู่ในประเทศพุ่นเด้อพี่น้องเด้อความหมายลาวเพราะว่าประเทศลาวเราบ่ได้ยุ่งได้เกี่ยวแต่ว่าย้อนว่าสายเลือดเดียวกันสายเลือดของพ่อของแม่นี้แล้วก็เราไปเห็นอยู่ประเทศลาวหั่นประชาชนลาวมีความทุกข์ได้ยากหลายควรสิเปลี่ยนออกจากทุกข์มาเป็นหังว่าซั่นซะพี่น้องถ้าว่าอยากให้น้องเปิดตอนคลิปตอนอโนเข้าไปวอชิงตันเราไปอยู่กับคาเปเดลเฮลประธานบัลลังก์เพื่อให้พี่น้องมันฮู้จักว่าอโนประเทศหยังแดอยู่ในต่างประเทศนะอันนี้เป็นเทื่อทมิตที่ว่าเราเอาวิดีโอออกมาถ้าว่าน้องเซิร์ชเลยน้อง สบายดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพที่พบกันอีกเช่นเคยมื้อนี้ก็ทีมพันธมิตรประชาธิปไตยก็ได้มีทีมคณะมาร่วมเคลื่อนไหวอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีคณะนี้พวกเขาได้เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในHouse Senate แล้วก็จะขอประกาศหรือว่าจะขอแจ้งให้รู้จักว่าเฮามีทีมหนุ่มพันธมิตรประชาธิปไตยของเฮาจากรัฐแมสซาชูเซตส์ข้าพเจ้าจะขอแนะนำและก็จะขอให้เพิ่นเว้าเป็นภาษาอังกฤษสบายดีอานุสบายดี How do you feel today? I feel really good. Can you share with our audience that your experience today? Of course. So I am from Massachusetts, and I am part of the Alliance for Democracy in Laos, and we are all here to
get work done. We're here at Capitol Hill right now, and we've gone to different senators' office to let them know what the problems are in Laos, that it needs to be addressed before it's too late. And so we've gone to each office, and we've exposed what the government has done, the communist government at that. The people in Laos, as it continues on, there's still human rights violations, environmental impact. Laws are being broken, fundamental rights are being broken. And here at Capitol Hill, this is where major changes can happen. And in order to do that, political officials must be aware of the problem. And so we're here to give them all the information and work on making our country a better place. And so we will continue for the rest of the day with work, and we won't stop until there are no more conflicts in Laos. Thank you very much. โอเคขอบใจหลายๆเด้อทวเด้อพี่น้องนั่นแม่นอนุเราไปกับท่านประธานบัลลังก์คำสุขปี2017วอชิงตันCapitol Hill อนุลูกจื้อบ่ตอนลูกไปเว้าวิดีโอกี้ตอน2017 Yeah, we went to Capitol Hill to one objective was to lobby with the senators and House of Representative members, or members of House of Representatives, to let them know and be aware of what's going on in Laos, the situations, the conflicts, events, and then try to garner their support. โอเคขอบใจหลายๆอนุเราบอกว่าเราไปปี2017 Capitol Hill นะพี่น้องเราไปพบกับสภาต่ำสภาสูงผู้แทนอยู่ในอเมริกานี่แหละเราไปอยากให้เพิ่นฮู้หรือว่าขอความช่วยเหลือความสนับสนุนเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลลาวเฮ็ดอยู่ในประเทศลาวหั่นมันเป็นการกดขี่ข่มเหงประชาชนหลายว่าซั่นซะนอกจากนั้นก็มีคนเวียดนามรัฐบาลเวียดนามเข้ามามีอำนาจอยู่ในประเทศลาวหั่นดังนั้นอนุและพร้อมโดยท่านประธานบัลลังก์คำสุขก็เลยพากันไปยื่นหนังสือให้เพิ่นฮู้แล้วก็ไปบอกเพิ่นไปโอ้ไปลมเพิ่นว่าสภาพการอยู่ในประเทศลาวเป็นนั้นนี้ทางว่าพวกเฮามีเงื่อนไขทางว่าพวกรัฐบาล UN นี้มีเงื่อนไขก็อยากให้ไปเบิ่งไปแยงไปช่วยไปเหลือว่าซั่นซะพี่น้องขอบใจหลายอันนี้เกิดเป็นเวียกดีแล้วอนุเด้อพอเองขอบใจหลายที่ว่าลูกเข้าใจสภาพการโดยเฉพาะมันอยู่ในประเทศลาวแล้วก็ลูกเข้าใจว่าประชาชนลาวมีความทุกข์ได้ยากอยู่ในประเทศลาวปัจจุบันนี้นะปากบ่ได้แอบ่ดังหมายถึงว่าคันเพิ่นปากเพิ่นเว้าขึ้นรัฐบาลบ่มักเพิ่นก็จับเพิ่นก็กุมดังนั้นพวกเฮานี้โดยเฉพาะเป็นพอนี้พร้อมด้วยหมดหลายๆคนอยู่ในลาวนอกนี่นะก็พากันเฮ็ดเคลื่อนไหวขึ้นเพื่อจะให้รัฐบาลลาวหั่นหยุดเซากันกดขี่ข่มเหงประชาชนหยุดเซากันเอาคนต่างชาติเข้ามากดขี่ข่มเหงมีอำนาจอยู่ในประเทศลาวแล้วก็พิเศษสุดก็แม่นขอบใจนำลูกเป็นคนหนุ่มที่ว่าเข้าใจพี่น้องอันนี้บ่แม่นข้าพเจ้าโยงลูกโยงเต้าเด้พี่น้องเด้คนลาวมันหายากดังนั้นล่ะมีโอกาสมื้อนี้ก็อยากฝากไปถึงพี่น้องคนลาวทุกๆประเทศทั่วโลกนี่ล่ะเฮาต้องมีมุกมีใจบอกลูกสอนหลานอธิบายให้เขาฟังคนอยู่ในเมืองนอกหมายถึงว่าลูกหลานของพวกเฮาเกิดอยู่ในเมืองนอกนะข้าพเจ้าแน่นอนว่าเขาเข้าใจถ้าหากว่าพวกทานพวกเฮานี่ล่ะอธิบายให้เขาฟังนะผู้ใดเกิดอยู่ในประเทศประชาธิปไตยนะเขาจะบ่มักดอกระบบกดขี่ข่มเหงหรือว่าเผด็จการนี่นะดังนั้นพวกเฮาต้องได้พยายามเอาใจใส่แล้วก็ช่วยเหลือนำพาเขาบอกเขาอย่างขี้ไร่ก็ให้เขาเข้าใจซะว่าบ้านพ่อนี้บ้านแม่นี้เคยเกิดอยู่พุ่นนั้นมันเป็นจังได๋ปัจจุบันนี่นะโดนๆเขาพาเขาไปยามทีนึงให้ไปเบิ่งโดยตาอันนี้มันเป็นการดีพี่น้องเอามาบัดนี้หั่นแสดงว่าลูกกันมีความฮักความแพงกับ
อีดูตนประชาชนลาวเนาะดังนั้นลูกก็เลยออกมาเคลื่อนไหวนำกันนิวยอร์กปี2016คั่นลูกก็ไปนำพ่อยังจื้ออยู่แล้วมีตอนนึงพวกเฮาก็ได้เข้าไปในสภาแต่ว่าวิดีโอตัวนั้นพ่อบ่ได้ส่งให้ถาวรน้องเปิดวิดีโอตอนพวกอายไป UN นิวยอร์กอนุเว้าอยู่ใน UN ได้บ่น้องเปิดให้พี่น้องฟังPresident of Vietnamese BDR, by loud demonstrators from around the world. Today, we, the Alliance for Democracy in Laos, and allied Lao organizations and Lao people who love their country and democracy together for international people who advocate for justice. We came from several states of the USA, as well as Canada, Germany, France, and many more countries to do this demonstration near the United Nations building in New York City to protest against the leaders of Laos and Vietnam who participate at the United Nations Summit here in September. Since 1975, Laos has been ruled by an authoritarian, single-party regime under the Lao Communist Party. The ongoing dramatic human rights violations threatens the people in whole Laos. The restrictions of all rights, especially the restrictions of social media, like Facebook, with the decree number 327, limited the freedom of media, the freedom of speech, the freedom of expression, the freedom of assembly, right to demonstrate for justice, freedom of association, land rights, religious freedoms, and other rights. In May 2016, 3 young Laotian migrant workers were arrested after returning back home from Thailand. Songkwan Yumasong, Lokkan Hamavong, and Sukhan Thaitai, allegedly urging for freedom and political system change in Laos by using Facebook and other social media networks. In October 2016, Lokkan Hamavong, Polish citizen and Lao descendant, was convicted for same reasons and now serving 4 years, 9 months term. December 2012, Mr. Sombat Sampong, a beloved people-oriented Lao development specialist and an internationally respected civil society leader, was stopped by the police at an outpost in Vientiane and whisked away in the dark of the night. He has not been seen or heard since. The circumstances surrounding the incident, which was caught on camera by the government's CCTV at the checkpoint, are self-explanatory and point to a case of enforced disappearance. The OHCHR spokesperson characterized it as such, calling Sombat a human rights defender. Expressions of concern by the OHCHR, European Parliament, ASEAN, and European parliamentarians and civil society continue calling for speedy and transparent investigation as we speak. For more than 3 years has passed. There is no answer from the Lao authorities, not even the progress report on the investigation. โอเคขอบใจหลายถาวรอนุลูกชื่อบ่ตอนเฮาไปนิวยอร์กตัวนี้ความว่าลูกก็โอเคอยู่ลูกรู้สึกจังได๋
ดีใจบ่ที่บ่ได้ประกอบส่วน Did you help part of the UN things? Oh, absolutely. I mean, during that time, there were 3 young Lao people who were arrested just for doing something simple as talking. I just think that's very unjust. At the same time, we still haven't found answers for Dr. Sombat Sompon. And the continued land grabbing from Vietnam, which is, infringement on a country, which I also was obviously wrong. โอเคขอบใจหลายอโนเราแน่นอนเราดีใจที่ว่ามีได้ไปประกอบส่วนในการเดินขบวนในโตหน้าสหประชาชาติที่นิวยอร์กเดือน9วันที่13 2016เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ่มีความเป็นธรรมที่ว่ารัฐบาลลาวออกจับชาวหนุ่มลาว3คนมีตั้งแต่เขาออกมาปากมาเว้าซื่อๆก็ยังจับใส่คุกใส่ค้างนอกจากนั้นดร.สมบัติสมพรเพิ่นก็ได้missing หรือว่าได้หายสาบสูญไปแบบบ่มีเหตุบ่มีผลอันนั้นเป็นการกดขี่ข่มเหงของรัฐบาลนอกจากนั้นแล้วรัฐบาลลาวยังปล่อยให้คนชาวต่างชาติเข้ามายึดดินยึดดอนของประชาชนแบบบ่มีสาระแบบบ่มีความเป็นธรรมอันนั้นเราจึงว่าออกไปแล้วก็ดีใจที่ว่าได้มีส่วนประกอบอยู่ในการประท้วงมื้อนั้นอันนั้นก็เหตุผลของลูกก็ดีอยู่แล้วก็พ่อก็ผู้เป็นพ่อก็ดีใจนำแล้วก็ดีใจที่ว่าลูกเข้าใจการบ้านการเมืองแล้วก็อยากช่วยสาบ้านเมืองเฮาคนลาวเฮาโดยเฉพาะบ่ว่าเราในเรานอกเฮาเป็นคนลาวเฮาต้องรักลาวคันลาวบ่รักลาวแล้วอาศัยชาติอื่นมารักพอมันจะเป็นไปบ่ได้แล้วก็ลูกก็คือกันเอ้าบัดนี้หั่นลูกอยากฝากอยากบอกกลับไปคนลาวโตคนลาวเพราะว่าพออยากโตไปพอจะเว้าเรื่องเมียนมาเบอร์มาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาลงขบวนหลายลูกอยากเว้าหยังกับคนลาวนั่นนึงบ่ Well, I mean, I hope that everyone starts to. I would say another important thing is to, if you're looking up to read the news or online news, get what's a better way to say this? Let's say the Lao government, since it's a state media, so you only have one news, like one information, right? If you want to check if it's true or check how valid it is, check different websites, like a US website, a website from France, a website from Japan. If those other countries have the same information, but Laos has something different, then you start to get an idea that, maybe Laos isn't really telling the truth. โอเคขอบใจหลายๆเราจะฝากความเว้าคุณมีไปถึงประชาชนลาวโดยเฉพาะพี่น้องลาวนะเพราะว่าอยู่ในประเทศลาวหั่นแม่นรัฐบาลเขาออกข่าวหมายถึงว่าข่าวต่างๆแม่นเขาควบคุมหมดสิ่งที่ว่าเขาออกมาเว้าหั่นน่ะแม่นสิ่งที่รัฐบาลต้องการจะออกให้พี่น้องฟังทางว่าข่าวสดๆข่าวแท้ข่าวที่จริงข่าวมาออกปัจจุบันนี้อยู่ต่างประเทศเขาออกรัฐบาลจะกักไว้บ่ให้ออกบ่ให้เว้าบ่ให้ปะคันปะความใดก็ว่าโยปอปันรัฐบาลหั่นชั่วก็ว่าดีผิดก็ว่าถูกดังนั้นอนุอยากให้คนลาวหั่นน่ะให้พยายามเบิ่งหลายบอนหลายช่องหลายสถานีตัวอย่างเบิ่งข่าวไทยบ่สิมันก็โอเคเบิ่ง YouTube เบิ่งข่าวเอเชียเสรีเบิ่งข่าวจากประเทศอื่นๆพี่น้องเราจะเฮ็ดจังซั่นเพราะว่าข่าวบนอื่นหั่นส่วนมันเป็นข่าวสดแล้วก็ข่าวแท้จริงคันถ้าว่าข่าวอยู่ในทีวีของรัฐบาลหั่นน่ะส่วนใหญ่เป็นข่าวปลอมหรือว่าการเฮ็ดข่าวปลอมน่ะพี่น้องออกมาตัวกันนั่นน่ะคันว่าแนวดีคันว่าแนวบ่ดี
ว่าซั่นบ่ให้ออกรัฐบาลเฮ็ดนั่นน่ะคันว่าแนวดีจะมาออกคันตัวอย่างว่าข้าพเจ้าเว้าเสริมใส่ให้พี่น้องเข้าใจความหมายของเราตัวอย่างว่าปลูกต้นไม้สิประธานประเทศหั่นหรือว่านายกเพิ่นออกไปปลูกเอาไปข่าวทั่วประเทศบัดนี้คุณรัฐบาลทหารตำรวจนั่นจับยึดเฮือนยึดศาลของประชาชนจับประชาชนโดยบ่มีเหตุบ่มีผลบ่ออกอันเราเว้านะดังนั้นเราเสนอให้พี่น้องหั่นคนสิเบิ่งข่าวคนสิปากสิเว้าให้ใช้สติปัญญาเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกเขามันกว้างไกลละเขาเทคโนโลยีเขาฉลาดเขาเจริญแล้วดังนั้นพี่น้องต้องเบิ่งข่าวอื่นแล้วจะมาสมเทียบว่าข่าวประเทศลาวนี่มันแม่นแท้บ่เราเป็นห่วงนั้นเพราะว่าข่าวอยู่ในลาวส่วนใหญ่เป็นเฟกนิวหรือว่าข่าวปลอมข่าวบ่แม่นของจริงการยกย่อปอปันของรัฐบาลเองคุมเพิ่นโยโตโอเคขอบใจหลายๆบัดนี้หั่นลูกก็เบิ่งพ่อก็เบิ่งแล้วก็ชาวโลกก็เบิ่งประชาชนลาวอยู่ในประเทศลาวก็เบิ่งเพิ่นก็เบิ่งอยู่ประเทศเบอร์มาน่ะเพราะว่าปัจจุบันนี้ประชาชนนั้นพากันเดินประท้วงอยู่ในถนนหนทางเพราะว่าเขาบ่มักรัฐทหารที่มายึดอำนาจลูกก็ได้เบิ่งอยู่วัดเช่นไว้ลูกก็ได้เบิ่งได้ Oh yeah. Okay. I'm on top. คันลูกบ่เข้าใจถามพ่อคืนก็ได้โอเคพ่อเว้าคุมลาวลูกได้เบิ่งหลังจากลูกได้เบิ่งข่าวอยู่ในประเทศพม่าแล้วหั่นน่ะพ่ออยากถามลูกว่าเป็นหยังรัฐบาลบ่แม่นเป็นหยังประชาชนเขาจังออกมาเดินขบวนแม่นเขาต้องการหยังwhat they want what's the reason Well, the main reason for the demonstrations and the protests from the Burmese people is because the military took over the democratic process. So, in other words, they were taking all the power, which is illegitimate, or in other words, unlawful, because the people cast their election, and I think it was almost about like 80% who voted for I forgot her name, but Aung San Suu Kyi yep, her. Yep. But the military didn't like the decision. They didn't honor the decision. So at that point, it was that was the breaking point in their democracy. But the people don't want their democracy to be, I guess, wasted or throw it away. Yeah, to throw it away or just make it, no point. So they're fighting to keep that democratic framework that they have because it wasn't long since they turned to democracy. They saw how well it was doing compared to before. And now that the military is trying to take over, they don't want to lose the rights that they had during that democracy. So they're fighting for it. Okay. Thank you. ขอบใจลูกข้าพเจ้าพี่น้องก็อาจจะได้ยินที่ว่าข้าพเจ้าถามอนุเนาะเป็นหยังจังว่าคนประชาชนพม่าจังพากันลงถนนเดินขบวนต่อต้านกับรัฐบาลทหารนี้เราก็ว่าเขาเดินขบวนก็ย้อนว่าเขาบ่ดีใจที่ว่ารัฐบาลทหารนี้ได้ยึดเอาสิทธิ์เอาเสียงของเขาหมายถึงว่าประชาชนนั้นเลือกเอาพรรคขององซานซูจีนี้แต่ว่ารัฐบาลทหารนั้นเพิ่นบ่มีอำนาจเพิ่นเป็นเป็นรัฐบาลเผด็จการดังนั้นเพิ่นก็เลยยึดอำนาจนี้หรือว่าคนล้มของรัฐบาลที่ประเทศพม่าหรือว่ารัฐประชาชนพม่าเลือกเอานะแล้วประชาชนบ่มักเพราะว่าเขามักประชาธิปไตยหมายถึงว่าเขาได้เลือกเอาละดังนั้นทหารต้องยอมรับที่ว่าประชาชนเลือกเอานะเพราะมันเป็นประชาธิปไตยได้นะดังนั้นทหารเพิ่นมาใส่กฎขี่ข่มเหงหรือว่าใส่สิทธิ์ใส่เสียงอาวุธมีอำนาจอยู่ในปากปืนพากันยึดขึ้นแต่ว่าประชาชนก็พากันลุกขึ้นก็ย้อนว่าเขาต้องการประชาธิปไตยเขาบ่อยากให้รัฐบาลที่ว่าเขาเลือกเอานะหางเสียงเขาเลือกเอานะทิ่มไปซื่อๆถ้าว่ารัฐบาลทหารเฮ็ดนั่นน่ะประชาชน 80%
อยู่ในประเทศพม่าเลือกเอารัฐบาลขององซานจูจีนี่นะแล้วคันเขาบ่เดินขบวนแสดงว่าคันเลือกไปก็ทิ่มไปซื่อๆเลือกทิ่มเลือกเสียซื่อๆว่าซั่นซะดังนั้นเขาจึงออกมาพากันโตต้านเพื่อประชาธิปไตยของคนพม่าโอเคลูกเห็นดีบ่เห็นพ้องบ่ you agree with people what are they doing Oh yeah, definitely. And I definitely agree with the people. I mean, they're coming out just to demonstrate, to keep their democracy alive. And they're not doing anything wrong. You just see people out there on the streets, even like different groups, whether it's like religious people or just all kinds of different students, doctors, engineers. They all believe in the same thing, democracy. And then they're out in the street and they're all fighting for it. Okay. แต่ว่าอโนก็เห็นดีนำที่ว่ารัฐบาลบ่แม่นประชาชนพม่าออกมาโต้ต้านเอาสิทธิ์เสียงของประชาชนเองเพราะว่าประชาชนหันบ่ได้เฮ็ดผิดหยังและมีแต่ว่าเขามาโต้ต้านสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่ประชาชนเลือกเอาประชาธิปไตยนี้เอาไว้ดังนั้นเขาเจ้าก็ออกมาอนุก็ดีใจนำแล้วก็เห็นดีนำบัดนี้หั่นเฮากลับคืนไปประเทศลาว go back to Laos now ลูกคิดว่าประชาชนลาวหมายถึงว่า Laos people นะควรเรียนบ่ควร learn take a lesson from Burmese เพิ่นประชาชนลาวควรเบิ่งและควรเรียนบ่เพราะว่าผู้ใดก็ฮู้ว่าอันเป็นการดีที่ว่าประชาชนมีความตัดสินใจลงถนนแล้วก็มีความกล้าหาญสู้เพื่อประชาธิปไตยหมายถึงว่าสู้เพื่อประชาชนหมดทุกคนพร้อมด้วยตัวเองพร้อมคนลาวลูกขึ้นมาจังได๋คนลาวควรเรียนบ่ควร take a lesson or ควร watch or just take it easy or just don't care what would you think what would suggest to Laos I would say, well, although there hasn't been like a true democracy in Laos, once you have democracy in there, you don't want to lose it, and it's something worth fighting for. But in order to get a democracy, you have to, well, let's say it's the people that shape the country. And same thing with the Lataban Lao. It's the same lut, like, and those people who just want a better life, Laotian citizens in general, they're your family too. And I think that to take lessons from the Burmese people, you can see all of them come together, fight, for one cause, and that's a democratic cause. And I think Laos can, in order to achieve democracy, well, obviously you would have a cause, but I know that obviously the cause would be like to get a better life. And you see the corruption going on in the government. That's also unjust. So if you want something, you have to fight for it. Nothing to come free, especially freedom, especially democracy, freedom. Is that what you mean, mate? Absolutely, yeah. Like for the Lao people, if there's a good amount of people who want to advocate for democracy in Laos, I think that's the best way to change the country. And not only that, but you're not by yourself. There's other people around the world who will help you try to achieve that democracy. So don't think that you're by yourself, because we do have ways that we can help each other to plan out how to achieve our goal. Okay. ข้าพเจ้าถามอนุว่าคิดว่าประชาชนลาวนี่ควรเรียนบทเรียนในประเทศพม่าบ่หลังจากเพิ่นเบิ่งข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศพม่านั้นอนุเราก็ตอบว่าธรรมดาก็ควรเบิ่งคันเบิ่งแล้วก็ต้องได้เรียนเอาแหละเพราะว่าประเทศลาวเราว่าบ่เคย
บ่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยมาได้แต่1975พุ่นมันโดนละ46ปีละดังนั้นคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักว่าประชาธิปไตยนี่แม่นหยังแม่นสิทธิเสียงของผู้ใดเป็นประเทศประชาธิปไตยนี้บ่ได้หมายถึงว่าพรรครัฐหรือว่ารัฐบาลเราใช้สิทธิ์ใช้เสียงอยากเฮ็ดหยังก็ได้มันบ่แม่นแนวนั้นประชาธิปไตยมันต้องหมดทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงซ้ำกันนับตั้งแต่เจ้าเมืองเจ้าแขวงประธานประเทศต้องได้อยู่กองกฎหมายปัจจุบันนี้ประเทศลาวมันผู้นำบ่ได้อยู่กองกฎหมายเขาบ่ได้ใช้กฎหมายเขามาใช้อยู่ในประชาชนซื่อๆถ้าเราสิ่งที่เราอยากเว้านะดังนั้นประชาชนลาวก็ควรเบิ่งแล้วก็ควรติดตามแล้วก็ถ้าว่าอยากได้ประชาธิปไตยตนเองยังมีสิทธิ์มีเสียงทั่วประเทศนะก็ให้เบิ่งแล้วก็ให้เรียนตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดตัวใดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดการเรียนนะนั่นบ่ได้หมายถึงว่าเราบอกให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันบ่แม่นมีแต่บอกว่าเราบอกว่าธรรมดาเจ้าอยากได้หยังก็ต้องได้ต่อสู้เอาตัวอย่างโดยเฉพาะในประชาธิปไตยนี่แม่นยากคันบ่เลือดตกยางออกเว้าความซื่อพี่น้องมันก็บ่ได้ทุกประเทศเขาเฮ็ดแนวนั้นดังนั้นประเทศพม่านี่มันประชาชนนั้นเขาเจ้าก็จับมือถือแขนกันดีแล้วก็มีความกล้าหาญดีเราอยากให้คนลาวประชาชนลาวเบิ่งแล้วก็เรียนรู้มันบ่แม่นแต่เบิ่งประเทศพม่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งชาวโลกเขานะประเทศที่เขาเจริญเขาเฮ็ดจังได๋เจ้าเมืองเขาเฮ็ดจังได๋เจ้าแขวงเขาเฮ็ดจังได๋ประธานประเทศเขาเฮ็ดจังได๋ประชาชนเขาเฮ็ดจังได๋มีสิทธิ์ส่ำใดเฮาต้องได้เบิ่งแล้วเฮาต้องได้เรียนแล้วเฮาก็อยากไปใช้อยู่ในประเทศลาวเพื่อหยังซั่นเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อประชาชนหมดทุกคนให้มีสิทธิ์มีเสียงซ้ำกันบ่ให้ว่าเจ้าเมืองเจ้าแขวงแล้วมีสิทธิ์หลายคนประชาชนธรรมดาในบ้านกองโหลดและมีปืนและมีสิทธิ์มีเสียงมันบ่เป็นแนวนั้นสิ่งแนวนั้นลาวนั้นบ่อยากให้มีอยู่ในประเทศลาวนะเพื่อให้ความสนุกสุขสบายต่อประชาชนนั่นล่ะดังนั้นเราว่าเสนอให้พี่น้องอยู่ประเทศลาวเบิ่งเอาเรียนนำบ่เรียนพม่ามันอาจจะยากมันอาจจะเลือดตกยางออกแต่ว่าสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เฮ็ดได้แท้มีแต่ทางเดียวเท่านั้นอันเราเว้าซั่นเราบ่ได้หมายถึงว่าให้ออกไปเด้อไปเฮ็ดเด้อเราบ่ได้เว้าเด้อพี่น้องเด้ออันมีสิ่งที่ว่าเราออกมาปากมาเว้าซื่อโอเคบัดนี้รายการเฮาก็จะจบแล้วอีกประมาณ10นาที15นาทีเฮาก็ปิดรายการเฮาคิดไปถึงบัดนี้เฮากลับไปประเทศลาวเนาะเพราะว่าพม่าเขาก็สู้กับประชาธิปไตยและ Fight for the freedom ละผู้ใดก็ฮู้โลกก็ฮู้คนลาวอยู่ในคนลาวก็ฮู้รัฐบาลเราพ่ออยากถามลูกว่าถ้าหากว่าลูกได้เว้ากับรัฐบาลลาวหมายถึงว่าได้เว้ากับประธานประเทศ Mr. President himself what would you like to tell about take care of their own people ถ้าลูกได้เห็นประธานประเทศลูกอยากปากคุมเว้ากับเพิ่นเฮ็ดจังได๋เฮ็ดนำประชาชนนั่นน่ะเฮ็ดดีบ่เห็นค่าบ่หรือว่าเฮ็ดแบบคอมมิวนิสต์ต่อไปบ่หรือว่าอยากให้เซาให้เป็นประเทศ freedom ลูกคิดว่าจังได๋ลูกอยากเว้ากับเพิ่นจังได๋ Well, I would say even if the path to democracy might be a long one, at the same time, you can also work on developing, the institutions in the country, like education or the economy, like different aspects or sectors in the country. One thing I would say is for the government, when you put money or investments into a project, and the only thing you're looking at is to gain profit or maximize profit for your own benefit. Let's think of it like this. If you invest in a project and then have Laotians work at it or build it, something to help sustain the country, in the long run, you're still going to make profit, but the Laotian people are going to make profit as well. And that's one way to offset the deficit, the increasing deficit that's in Laos. Work on the domestic or improve on the domestic infrastructures.
because domestic infrastructures pay off in the long run, and everyone wins. And then at the same time, then you'll gain more power. Then it just goes good from there. Well, I don't want to say good, but it goes well for everyone. Okay. ขอบใจหลายๆพี่น้องก็ได้ยินข้าพเจ้าถามว่าอนุว่าถ้าว่าเราเห็นประธานประเทศตัวอย่างคือสิเป็นทานทวุฒิศรีสุริปัจจุบันนี้แล้วเราอยากเว้าหยังเพราะว่าเราเป็นห่วงนำเราว่าอยากให้ทานทวุฒิหั่นหรือว่ารัฐบาลลาวหรือว่าภาครัฐนะให้เบิ่งให้แยงประชาชนว่าซั่นซะคันสิเว้าแล้วเราเป็นห่วงด้านเศรษฐกิจนี่หลายคันว่าอยากสร้างนั้นสร้างนี่หั่นตัวอย่างอยากลงทุนเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่หั่นน่ะต้องจะได้กำไรคันกำไรหั่นต้องอยู่ในประเทศลาวหมายถึงว่าอยากหาเวียกหาการให้ประชาชนพี่น้องบ่อยากให้คนต่างชาตินั่นน่ะเข้ามาเอาเวียกเอาการนำประชาชนเราบอกว่าถ้าว่ารัฐบาลอยากเฮ็ดในนี้ให้ประชาชนเฮ็ดเองลาวเฮ็ดลาวใช้ลาวได้ลาวเจริญว่าก็แม่นทางว่าคนลาวน่ะมาเฮ็ดเองแล้วก็ถ้าว่าประชาชนมีเวียกประชาชนก็มีเงินคันประชาชนมีเงินแล้วเศรษฐกิจก็ดีรัฐบาลก็ดีอันนี้เราจะเป็นการดีอันนี้ข้าพเจ้าเห็นดีนำเพราะว่าเศรษฐกิจเรามันตกต่ำหลายเราบ่สร้างสิเว้าตามสังเกตเพราะว่าเราเห็นคนทุกข์คันแม่นทุกข์นี่ต้องขึ้นกับเศรษฐกิจคันเศรษฐกิจบ่ดีแล้วมันคนทุกข์คนยากดังนั้นเราอยากให้รัฐบาลลาวน่ะบ่แย่งประชาชนว่าซั่นซะหาเวียกหาการให้ประชาชนคันอยากเฮ็ดหยังก็ให้ประชาชนลาวเฮ็ดเองบริษัทลาวเฮ็ดคนลาวเฮ็ดบ่ให้เอาคนอื่นเข้ามาเฮ็ดในประเทศแล้วเขาเอาเงินลาวหนีไปกินหนีไปเวียดหนีไปประเทศอื่นพุ่นแล้วคนลาวทุกข์คือเก่าเราเว้าน่ะดังนั้นคันรัฐบาลสิลงทุนหยังก็ให้คิดเราอยากให้คิดเด้อให้ลงทุนสิ่งที่ให้คนลาวมีเวียกมีการว่าซั่นซะเอาขอบใจหลายๆอันนี้ก็เห็นดีนำลูกอยากเว้าหยังอีกบ่ There's just one more thing I want to add. So without focusing on the energy sector with all the dams or increasing dam projects and then trying to sell it to other countries, like I saw there was a plan for Cambodia in the future. Pretty much you're focusing on foreign investments, but when you do that, then it's kind of hard because then whoever's the customer, let's say Cambodia, they wouldn't have like power to or you know what, let me say it this way. Instead of selling it out of the country to improve on within like a domestic, let's say in domestic means, instead of selling the electricity to another country, why not divert that electricity to Laotian farmers, rice growers, use the electricity to power water pumps so water can travel from a river source and pump it to the rice field. Grow up the agricultural sector. That's one way to do things. And then another thing about the dam, in the long run, I don't see it being sustainable just because a lot of the environmental impact and you're also subjected to climate change, which you never know what's going to be like. So why not try out solar? Solar panels, Laos has a lot of sun. You just take anything from the sun. You don't have to, hurt any environmental factors or anything. But that's just one suggestion. Okay. ขอบใจหลายๆเราก็เป็นห่วงเนาะอนุก็เป็นห่วงด้านที่ว่ารัฐบาลลาวเฮ็ดเขื่อนหลายโพดเป็นหยังคันว่าเฮ็ดเขื่อนแล้วให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนถ้าว่าเจ้าขายฟืนขายไฟหรือว่าเฮ็ดเขื่อนได้หลายอยู่ในประเทศลาวหั่นน่ะแล้วให้คนอื่นมาลงทุนแล้วคนอื่นเขาก็ได้เงินได้ค้ำแล้วคนลาวมีเกิดเสียละเพราะว่าแดมหั่นหรือว่าเขื่อนหั่นมันบ่เป็นสิ่งที่ยืนยงพี่น้องมันทำลายธรรมชาติมันทำลายสัตว์สาวาสิ่งมันทำลายชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศนั้นนอกจากนั้น
เราอยากให้รัฐบาลนะครับแทนที่จะขายให้ต่างประเทศนั้นเรื่องไฟเรื่องอันน่ะเราอยากให้ประเทศลาวมีอยากให้รัฐบาลลาวน่ะเอาฟืนเอาไฟฟ้านี้ให้ประชาชนหลายๆเพื่อเพิ่นจะให้ดูดน้ำขึ้นมาเฮ็ดกสิกรรมต่างๆปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ต่างๆบ่ให้มันอึดฟืนบ่อึดไฟบ่ให้ประชาชนเสียเงินเสียคำหลายแทนที่จะเบิ่งแยงประชาชนให้ประชาชนมีใช้ฟืนใช้ไฟอยู่ทางใช้รัฐบาลลาวกลับเอาไปให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนอยู่ในประเทศอันนี้เราบ่เห็นดีนำเพราะว่ามันบ่ส่งเสริมประเทศลาวแล้วก็มันบ่ช่วยประชาชนลาวชีวิตการเป็นอยู่คนก็ยุ่งยากอยู่และสุดท้ายนี่เราว่าเป็นหยังก็ว่าเฮ็ดเขื่อนหลายแท้เป็นหยังบ่ไปใช้solar panel หมายถึงว่าไฟฟ้าปัจจุบันนี้เขาเอามาจากแสงแดดแสงตะเวนพี่น้องเพราะว่าประเทศลาวมันแดดร้อนตลอดปีมีแสงแดดตลอดดังนั้นคันว่ารัฐบาลลาวเปลี่ยนมาเฮ็ดsolar panel นี่มันจะดีมันจะบ่ได้รบกวนธรรมชาติแล้วก็มันบ่ได้ใช้เงินใช้คำหลายแล้วก็ประชาชนลาวก็สิได้ใช้ไฟฟ้านี่หลายอยู่ในประเทศนั้นหมายถึงว่าเราเฮ็ดเราใช้เราได้เราเจริญอีกอันนี้เราจะให้รัฐบาลเราย่อๆอยากให้รัฐบาลนั้นเอาหัวจิตใส่ใจซาต่อประชาชนเจ้าของอย่าสู่ให้ประเทศอื่นนั้นลงมาลงทุนแล้วก็ให้เขามาประมูลหรือว่ามาสัมปทานแล้วก็ไปขายให้ประเทศอื่นพุ่นทั้งๆที่ว่าประชาชนลาวนี่ยังอึดฟืนอึดไฟอยู่แล้วยังได้จ่ายฟืนจ่ายไฟหลายอยู่เราอยากให้รัฐบาลลาวส่งเสริมการเกษตรกรรมเพราะว่าได้สร้างเขื่อนก็หลายแล้วเป็นหยังจังบ่ให้ประชาชนนั้นหาให้ประชาชนซื้อให้เพิ่นเฮ็ดเกษตรกรรมดูดน้ำดูดหยังขึ้นเลี้ยงสัตว์ขึ้นพาประชาชนเฮ็ดเพราะว่าตนเองมีเขื่อนหลายแล้วนะเราอยากให้สร้างสรรค์พัฒนาประเทศเป็นแนวนั้นเพราะว่าคนลาวหั่นมีเพิ่นรู้จักเกษตรกรรมนี้ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เพิ่นเฮ็ดได้คนลาวนะดังนั้นเราอยากฝากให้รัฐบาลลาวกลับคืนมาเบิ่งตัวนี้อีกว่าซั่นซะขอบใจ Yep, and then just add just one last thing. Okay. And at the same time, when you're doing these projects, like let's say if a solar panel, wind turbine, renewable energy, it's free energy or free fuel source. At the same time, you're becoming more sustainable, meaning you're reaching the goals of the UN sustainability. And then it just goes up from there. And then it's another way to, graduate from, I forget what the level they use, but like a third world country or poor country. I know Laos was aiming to graduate 5 or 10 years from now to a higher level. รัฐบาลลาวเพิ่นบอกไว้5 more years 2026 but they're going to make Laos become all green and SDG this and that so that's what they plan right now. Well, if that's the plan, then what was mentioned before would help meet those plans. Okay. Yeah. เราก็เป็นห่วงนำเพราะว่าอยากให้รัฐบาลลาวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเรื่องenergy หรือว่าเรื่องไฟฟ้าเรื่องพลังงานต่างๆนี่นะคันว่ารัฐบาลเราสร้างเขื่อนไปตลอดบ่ใช้โซลาร์แพนลมาจากแสงแดดนี่นะมันจะเฮ็ดการSDG หรือว่าสหประชาชาติก็อยากให้คนประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศผ่านอยู่ในSDG พี่น้องเพื่อจะให้มันเป็นการสร้างสาประเทศที่สีเขียวว่าซั่นซะพี่น้องเพราะว่าการสร้างเขื่อนนี่มันเป็นสีเขียวบ่ได้มันทำลายธรรมชาติอโนก็ว่าเพราะว่าประเทศลาวเนี่ยเพิ่นมาเว้าว่าเดี๋ยวนี้อีก5ปีมันก็ประเทศลาวก็สิดีแล้วนะสิผ่าน SDG หรือผ่านสีเขียวนี่แล้วดังนั้นรัฐบาลควรเบิ่งอีกหลายๆตัวนี้นะเพราะอันนี้แม่นลาเป็นห่วงเพราะว่าคันว่าเฮ็ดแบบปัจจุบันนี้มันบ่ผ่านเพราะว่าด้านไฟฟ้าหรือเขื่อนต่างๆนะมันบ่แม่นการกระทำแบบสีเขียวพี่น้องอันนี้แม่นเราเป็นห่วงอันนี้ฟังไปฟังมาก็แม่นรัฐบาลเพิ่นลาวเพิ่นมาประกาศว่าปี2026ว่าสิให้มันเจริญก้าวหน้าการพัฒนาสร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอันนี้เว้าได้มันก็ดีแต่ว่าสิเฮ็ดได้บ่คันสิเฮ็ดได้เราคิดว่า
เปลี่ยนนโยบายเอาเฮ็ดเขื่อนอะไรอย่างนี้ก็อยากให้เซาพวกตัดไม้ทำลายป่าหรือธรรมชาตินี่มันบ่ดีต่อประชาชนเลยมันบ่ดีต่อประเทศชาติพร้อมอันนี้ก็เห็นดีนำเอาบัดนี้ก็สรุปเนาะพี่น้องเนาะก่อนสรุปนี้ข้าพเจ้าจะอยากให้อนุสรุปconclusion to your thing for today สรุปแล้วก็ถาม say goodbye ให้พี่น้องแล้วก็ถามภาพถ่ายเป็นพี่น้อง so I want to thank everyone for listening to what my dad and I have to say, and all the suggestions that were made. Don't think we're trying to force it on you. We're just trying to give you some ideas, because genuinely we do worry about people in Laos. We're trying to have them to show them that there's a way out of the life that you have right now, and we just want to make it better. And that same thing goes for the government as well. We're not trying to fight in a sense where you're helping Lao people, but we're trying to help you lead to become a better government, in a sense. โอเคขอบใจหลายอนุแล้วก็บอกว่าบ่แม่นว่าเรามาออกมาปากมาเว้าเพื่อบังคับให้ประชาชนหรือว่ารัฐบาลลาวเฮ็ดอันนี้เป็นความคิดความเห็นของเราซื่อๆคันสิฟังก็ฟังแนวดีก็ไปใส่แนวบ่ดีก็ไปทิ่มสิ่งที่พวกเฮาออกมาปากมาเว้านั่นแม่นโดยการเป็นห่วงโดยการฮักกันแพงโดยการนับถือแล้วว่าเนาะพออยากให้รู้เว้าคุมลาวและประชาชนจะต้องทำผมขอบใจเพิ่นแล้วก็ Okay. ขอบใจหลายเบิดทุกคนชนะพบกันใหม่ว่าซั่น ท่านพบกันใหม่ขอโทษเด้อ โอเคเอาขอบใจหลายพี่น้องพวกเฮาออกมาปากมื้อนี้ก่อนจะอำลาพาจากข้าพเจ้าเบนบุญพาไสสนผมโดยลูกชายอโนบุญพาไสสนอยากขอขอบใจหลายๆพี่น้องสิ่งที่พวกเฮาออกมาปากมาว่าวันอย่าสู้ว่าพวกเฮานี่อยากโด่งอยากดังหรือว่าอยากมีหน้ามีตาคิดผิดเด้อพี่น้องเด้อคิดเห็นความดีความงามของพวกเฮาได้พวกเฮานี่ออกมาปากมาเว้าน่ะเพื่อหยังเอาชื่อเอาเสียงแล้วเอาหน้าเอาตาออกมามันบ่แม่นว่าใส่ตัวเองเจ้าของอยากให้พี่น้องหั่นคิดถึงสิ่งที่ positive ถึงสมที่ว่าความมุ่งมา่ปรารถนาของพวกเฮานี้อยากให้ประเทศลาวหั่นมีเป็นประเทศประชาธิปไตยอยากให้ลาวหั่นฮู้จักว่าเพิ่นเดินทางมาผิดหลายแล้วการสร้างพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ที่ประเทศเขาเจริญเขาบ่เฮ็ดแบบเดียวกันกับพรรครัฐหรือรัฐบาลลาวนี้เขาหั่นสร้างพัฒนาเพื่อประชาชนปัจจุบันนี้พรรครัฐหั่นเพิ่นยังคิดเห็นตั้งแต่เป็นเผด็จการประชาชนปากบ่ได้ไอบ่ดังอันนี้พวกเฮาบ่เห็นดีนำเพราะว่าเฮ็ดให้ประชาชนลาวหั่นน้ำมือนับทุกข์น้ำมือน้ำยากเผด็จการครองเมืองพวกท่านก็ครองเมืองมาได้46ปีแล้วบ่เห็นประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีขึ้นดังนั้นพวกเฮาผู้เกิดใหม่ในรุ่นบ่ก็แม่นคืออโนนี่เราเห็นสิ่งที่จะเฮ็ดให้ประเทศลาวหั่นน่ะเจริญรุ่งเรืองได้มีโอกาสได้พวกท่านมีโอกาสมีตั้งแต่ว่าพวกท่านนั้นเฮ็ดบ่จะเฮ็ดบ่จะตัดสินใจได้บ่จะเซาเป็นคอร์รัปชันได้บ่จะปล่อยให้ประชาธิปไตยเข้าไปประเทศได้บ่จะให้ประชาชนลาวนั้นมีสิทธิ์มีเสียงออกมาปากมาเว้าเพื่อสร้างพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองซอยรัฐบาลนั้นได้บ่อันนี้เป็นความคือความเห็นอยู่กับรัฐบาลโดยเฉพาะพวกท่านเป็นประธานประเทศพวกท่านเป็นนายกพวกท่านเป็นผู้นำต่างๆอยู่ในประเทศลาวน่ะนับตั้งแต่กองหลอนขึ้นไปถึงประธานประเทศแม่นพวกท่านเป็นผู้บริหารประเทศอยู่ในปัจจุบันดังนั้นสิ่งที่มันดีข้าพเจ้าอยากให้พวกท่านเฮียนนำประเทศที่เขาเจริญอย่าสุไปเฮียนนำประเทศเขายังโดยพัฒนาอยู่น่ะถ้าหากว่าตัวอย่างส่งลูกหลานเข้ามาห้ามเฮียนเอาวิชาใดก็อย่าโดยเฉพาะเป็นด้านฮู้จักโรงงานกลจากบกอื่นๆนะหรือว่าด้านอื่นๆให้เข้ามาเรียน
ประเทศที่เขาเจริญรุ่งเรืองประเทศที่ว่าเขาเป็นดีกว่าหมู่ในโลกเฮามาเรียนเท่านั้นพี่น้องสมมุติว่าพวกเฮาไปเรียนนำในครูที่บ่ดีนักเรียนเฮาหรือว่าลูกหลานเฮาก็เป็นคนบ่ดีคันเฮาส่งเขามาเรียนไปหานักเรียนที่ว่าดีที่สุดหมดโลกนี่จังซี่นักเรียนก็ดีเป็นคนฉลาดกลับคืนไปเพิ่นก็ได้รับใช้ชาติรับใช้ประชาชนมันบ่แม่นว่ากลับคืนไปได้เป็นด็อกเตอร์ทั่วประเทศละวิชาการก็เป็นคนเวียดวิชาการโฮโมก็เป็นคนจีนวิชาการเฮ็ดเรือนเฮ็ดจานก็เป็นคนเวียดวิชาการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ก็เป็นคนเวียดมันบ่ได้พี่น้องแสดงว่าการศึกษาอยู่ในประเทศลาวหั่นต้อยต่ำล้าหลังว่าก็แม่นอันนี้ข้าพเจ้าบ่ได้โจมตีเด้อันนี้เอาความจริงออกมาเว้าคันบ่เว้าความจริงให้พวกท่านฟังเฮ็ดจังได๋พวกท่านสิฮู้ว่าจุดอ่อนของอยู่ในประเทศลาวมันแม่นหยังมันเป็นนั้นพี่น้องอันพอออกมาปากมาเว้านะบ่ได้มีความหมายจะมาโอ้ยโจมตีประเทศลาวซัวประเทศลาวโง่ประเทศลาวทุกข์ประเทศลาวยากมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อถ้าหากว่าพวกเฮาหรือว่าพวกท่านนั่นน่ะเห็นความบกพร่องของตนเองนั่นน่ะเปลี่ยนแปลงได้มันคันบ่ได้เฮาก็เก่าบ่นั้นบ่ได้บ่คันเฮาก็บ่เก่ามันต้องเป็นซั่นใดพวกเฮานี่อยู่ประเทศนอกที่ประเทศเขาเจริญออกมาเป็นหูเป็นตาให้รัฐบาลออกมาเป็นหูเป็นตาให้ประชาชนดังนั้นสิ่งที่ดีพวกเฮาก็พยายามออกไปบอกไปให้รัฐบาลนี่เบิ่งให้รัฐบาลแยงให้รัฐบาลเฮียนเอาตัวใดบ่ดีพวกเฮาก็ทิ่มเจ้าก็ลาวค่อยก็ลาวดังนั้นพวกเฮาควรคิดบ่ควรคิดอคติใส่กันควรฮักควรแพงกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินซีนมันสิบ่ดีบ่พี่น้องแทนที่จะมีอคติเกลียดชังสอนให้กันลาวนอกเป็นจังซั่นลาวในเป็นจังซี่ลาวนอกปฏิการกลุ่มคนบ่ดีมันบ่ถูกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าบ่เห็นดีนํสิ่งที่พวกท่านออกมาปากมาเว้าซั่นน่ะมันมีเหตุผลหรือมันมีเหตุมีผลหยังไปซอยประเทศลาวมันบ่มีเหตุผลเว้าเท่าใดหลายเท่าใดคนลาวนอกเขาแฮงซังเขาบ่อยากเข้าไปประเทศลาวเงินดอลลาร์ก็บ่เข้าลาวอันนั้นจุดนั้นข้าพเจ้าฮู้รัฐบาลบ่ต้องการดอกแล้วก็พวกเขาบ่ต้องการได้ยินถ้าว่ารัฐบาลดีน่ะต้องอ้าแขนเปิดเอาลาวก็เป็นลาวลาวในก็เป็นลาวลาวนอกก็เป็นลาวอยากเห็นกลุ่มคนบ่ดีบ่คนจีนคนเวียดโลญาติเวียกญาติการทั่วประเทศลาวอันนั้นเป็นกลุ่มคนบ่ดีกลับมากดขี่ข่มเหงประเทศลาวยึดนั้นยึดนี้กลุ่มคนบ่ดีกลุ่มคนลาวนี่หลายภาคส่วนหลายทานอยากเข้าไปประเทศลาวเพื่อสร้างสาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองช่วยพี่ช่วยน้องช่วยรัฐบาลแต่ว่ารัฐบาลบ่รับประกันเขาอันนี้ความผิดไผความผิดของรัฐบาลเองตนเองย่านความผิดของเจ้าของถ้าว่าพวกเรานอกเข้าไปน่ะย่านประชาชนนั้นนิยมชมชอบพวกเขานี้พวกเขาบ่ได้คิดดอกคิดนั้นแต่ว่ารัฐบาลน้อยพอตนเองบ่สร้างประเทศชาติบ้านเมืองพากันโกงชาติกินอันนี้ก็อยู่สุเครียดอีกข้าพเจ้าเว้าความถูกข้าพเจ้าเว้าความจริงข้าพเจ้าเว้าความเป็นธรรมสิ่งที่ถูกต้องลาวเฮาออกมาลมกันสิ่งที่ถูกใจบ่มาเฮ็ดว่าจังว่าคนเป็นเจ้าแข่งเขาเฮ็ดถูกใจเขาได้ดินนั่นก็เป็นดินค่อยต้นไม้นั่นก็เป็นต้นของค่อยได้ตลาดเขาก็สิยึดให้จีนพ่อเขาเป็นเจ้าของพ่อเขาเป็นเจ้าแขวงค่อยสิถูกใจค่อยเมียเขาก็ได้เงินลูกค่อยก็ได้เงินมีรถขี่งามมันบ่ได้พี่น้องการสร้างสาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ประเทศเจริญเขาบ่เฮ็ดแนวนั้นเขาขึ้นเป็นเจ้าเมืองเจ้าแขวงเป็นประธานประเทศเขารับใช้ประชาชนสิ่งที่ประชาชนต้องการเขาเฮ็ดสิ่งที่จะดีส่งเสริมประชาชนให้มีเวียกมีการให้ลูกหลานมีเงินมีคำให้ลูกหลานนักเรียนนักศึกษาจบโรงเรียนออกมาให้มีเวียกมีการอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่ปัจจุบันในปัจจุบันลาวนะเพิ่นเฮ็ดแต่การถูกใจหลายโพดโดยเฉพาะเป็นการภาครัฐนับตั้งแต่กรมการเมืองศูนย์กลางพรรคของเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่พากันเฮ็ดแนวถูกใจของพรรครัฐนั้นดึงเอาคนเจ้าของอันนั้นก็คนค่อยอันนี้ก็คนค่อยเฮ็ดไปมันมีแต่คนกับคนเจ้ามืดกองสภาบัดนี้คนอยู่ในประเทศแล้วบ่มีผู้ใดมีสิทธิ์มีเสียงอันนั้นข้าพเจ้าบ่เห็นดีนำเด้อเพราะว่าอันนั้นเป็นการเห็นถูกใจเจ้าของโพดถ้าว่าอยากให้มันสิ่งที่เป็นธรรมฮักชาติแท้ฮักประชาชนแท้ต้องเอาความถูกต้องมาสร้างสาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอันนี้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอนุฝากไปถึงรัฐบาลเด้อ
พยายามใส่ความถูกต้องว่าขอห้องว่าก็แม่นซะถือว่าเป็นคนลาวผู้หนึงที่รักชาติแล้วก็รักประชาชนนับถือหมดทุกคนขอห้องนำภาครัฐนั้นให้พยายามใช้สติปัญญาและเอาความถูกต้องมาเป็นกฎหมายอยู่ในประเทศจะนำพาประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นตลอดไปถ้าว่าถึงมื้อนั้นประเทศลาวเป็นประเทศเจริญหลุดพ้นออกจากการเป็นการประเทศด้อยพัฒนาข้าพเจ้าพร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยลาวนอกหมดทุกคนดีใจนำขอสรรเสริญแต่ว่าปัจจุบันนี้พวกท่านเดินทางผิดดังนั้นข้าพเจ้าขอห้องนำพวกท่านหลายๆให้เอาความถูกต้องเข้ามาเป็นกงกลางเป็นกฎหมายจะสู่เฮ็ดแบบผ่านมา46ปีการเป็น history หรือว่าให้มันเป็นประวัติศาสตร์ไปซะสร้างประเทศชาติบ้านเมืองสร้างคนสร้างประชาชนสร้างชาตินับแต่เวลานี้เป็นต้นไปอันนี้ข้าพเจ้าฝากถึงหมดทุกคนด้วยความหวังดีแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องผู้ที่รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ข้าพเจ้าพร้อมด้วยอาโนบุญภาษาสนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสบายดี Slide.